ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเองนั้นเนี่ยสถานการณ์การตอบโต้การโจมตีนั้นยังคงดำเนินการอยู่เรื่อยๆแต่ว่าเรื่องของประเด็นการออกหมายจับจากทางด้านของ ICC หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศที่ก่อนหน้านี้นะคะมีการออกหมายจับผู้นำของรัสเซียก็คือวลาดิเมียร์ปูตินนะรวมไปถึงอีกคนหนึ่งก็คือมาเรียลาโววาเบโลวาคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเลขาธิการหรือว่ากรรมการสิทธิเด็กของรัสเซียซึ่งทั้งวลาดิเมียร์ปูตินแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของมาเรียเองเนี่ยก่อนหน้านี้ทางการของ ICC เนี่ยมองว่าเป็นเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิเด็กของชาวยูเครนนะคะล่าสุดนี้มีการรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าศาลอาญาระหว่างประเทศมีการออกหมายจับนายพลวาเลรีกราชิมอฟหัวหน้าเสนาธิการทหารและก็นายพลเซอร์เกย์ชอยกูอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียในแถลงการระบุชัดเจนเลยว่าทั้งสองคนนี้มีการก่ออาชญากรรมสงครามมีการมุ่งโจมตีเป้าหมายไปที่พลเรือนแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายต่อพลเรือนมากเกินไปทางการของแถลงการบอกว่าเชื่อว่าผู้ต้องสงสัยถึง2ท่านมีการรับผิดชอบเรื่องของการโจมตีด้วยขีปนาวุธดำเนินการโดยกองทัพรัสเซียนะคะต่อโครงสร้างพื้นฐานการไฟฟ้าหรือว่าทางไฟฟ้าของยูเครนนับตั้งแต่วันที่10 ตุลาคมปี 2022 จนถึงวันที่ 9 มีนาคมปีที่ผ่านมาการโจมตีเนี่ยทางแถลงการระบุต่อเนื่องว่าทั้งโจมตีไปที่วัตถุโครงสร้างของพลเรือนแล้วก่อให้เกิดความเสียหายของพลเรือนด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องของหมายจับนี้เนี่ยคงจะต้องรอดูว่าทางการของรัสเซียจะว่ายังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางการของรัสเซียระบุชัดเจนนะคะว่าไม่ได้มีการลงนามในธรรมนูญกรุงโรมและก็ขณะเดียวกันเนี่ยทางการของรัสเซียนั้นไม่ได้เป็นภาคีของศาลอาญาระหว่างประเทศปูตินเคยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานกระบวนการต่างๆของ ICC นั้นล้มเหลวในการปฏิบัติและก็ไม่ได้เป็นองค์กรยุติธรรมระหว่างประเทศที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงด้วยค่ะส่วนผู้นำของยูเครนโวโรดิเมียร์เซเลนสกี้ก็บอกเลยว่าอยากที่จะให้ทางการของ ICC นั้นเนี่ยมีการตัดสินทั้ง2คนที่เพิ่งจะมีหมายจับไปด้วยค่ะเกี่ยวกับสมรภูมิในยูเครนนะคะไปดูฝั่งตะวันออกกันบ้างนะคะผู้นำยูเครนประกาศเปลี่ยนตัวแม่ทัพที่คุมสมรภูมิทางฝั่งตะวันออกแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เกิดกระแสต่อต้านแม่ทัพรายนี้นะคะว่าเป็นสาเหตุทำให้ยูเครนเนี่ยสูญเสียทหารมากกว่าเท่าที่ควรค่ะเซเลนสกี้มีคำสั่งเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการกองบัญชาการร่วมแข่งกองทัพยูเครนพลโทยูรีโซโดหลังจากที่มีกระแสว่าการดำเนินการของโซโดเองทำให้ยูเครนสูญเสียทหารมากกว่าที่ควรจะเป็นเซเลนสกี้ได้ระบุเอาไว้นะคะว่าโซโดเองจะถูกแทนที่โดยพลตรีอังเดรฮานาซอฟค่ะโดยไม่มีเหตุผลอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ค่ะหลังจากที่โบดานโคเทวิชผู้นำกองกำลังอาซอฟกล่าวหาว่าโซโดเองเป็นต้นเหตุแห่งความพ่ายแพ้ทางทหารอย่างมีนัยสำคัญและการสูญเสียบุคลากรครั้งใหญ่ค่ะโคเทวิชเองไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นโซโดนะคะแต่เขาเนี่ยกล่าวว่านายพลคนหนึ่งได้สังหารทหารยูเครนมากกว่านายพลรัสเซียคนใดๆบุคลากรทางทหารทุกคนเข้าใจว่าผมกำลังพูดถึงใครเพราะ 99% ของทหารเนี่ยเกลียดเขาที่เขาทำในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่โซโดเองได้รับการแต่งตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะในระหว่างการปรับโครงสร้างกองทัพโดยเป็นผู้นำกองกำลังทางบกในสมรภูมิทางตะวันออกและทางใต้ของยูเครนซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับการรุกคืบของรัสเซียอย่างหนักในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาฮานาจอฟเองที่จะมาแทนที่โซโดนะคะดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการสมรภูมิทางใต้ตั้งแต่ปี 2022 เขามีบทบาทสำคัญในการยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ทางตอนใต้ของภูมิภาคเคอร์ซอนค่ะคืนมาจากรัสเซียบรรดานักวิเคราะห์ยูเครนหลายคนยินดีนะคะที่ทางโซโดเองนะคะได้ถูกเซเลนสกี้เปลี่ยนตัวค่ะคือต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของผู้นำกองทัพของยูเครนเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็เป็นนัยสำคัญมากเพราะว่าแม้ว่าตัวเลขทางทหารของยูเครนไม่เคยบอกชัดเจนว่าสูญเสียกองกำลังทหารไปเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าดูจากคำสัมภาษณ์ของผู้นำยูเครนเนี่ยจะเห็นว่าพลเรือนหรือแม้กระทั่งกำลังพลของยูเครนนั้นสูญเสียจากการตอบโต้แล้วก็โจมตีการปฏิบัติการพิเศษที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะพูดถึงยูเครนนะคะความพยายามของยูเครนเนี่ยนอกจากจะเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้แล้วยังจะเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปมีการพูดคุย
คุยการดำเนินการมาโดยตลอดแล้วก็ยูเครนเนี่ยมีการตั้งเป้าว่าจะเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปให้ได้ภายในปี 2030 แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าจะต้องมีการเจอกับทั้งเรื่องของอุปสรรคต่างๆรวมไปถึงกฎหมายต่อการเป็นสมาชิกด้วยนะคะล่าสุดนี้ค่ะสหภาพยุโรปได้มีการเปิดตัวการเจรจาระหว่างยูเครนและก็มอลโดวานะคะในการที่จะเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปทางด้านของผู้นำของยูเครนนายกรัฐมนตรีเดนิช ชไมฮาวเนี่ยบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นใหม่เลยของยูเครนและก็ความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับสหภาพยุโรปนั้นหมายความว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ายูเครนเนี่ยเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปก็จะเป็นเส้นทางการสู่การรวมตัวของยุโรปและก็เป็นก้าวสำคัญในการสร้างชัยชนะขณะที่โอลิเวอร์วาเฮลีกรรมาธิการยุโรปด้านพื้นที่เนี่ยบอกว่ายูเครนเองมีการปฏิบัติตามขั้นตอนทั้งเรื่องของการเปิดการเจรจาความคืบหน้าในการปฏิรูปนะคะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยคงจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการเพราะว่านี่เพิ่งเป็นการเริ่มต้นกระบวนการในเจรจาเท่านั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยต้องไปดูเรื่องของการคัดกรองกฎหมายต่างๆหรือว่าการปฏิบัติตามมาตรฐานของสหภาพยุโรปรวมไปถึงสหภาพยุโรปเองนั้นต้องมีการกำหนดเงื่อนไขการเจรจาตั้งแต่ภาษีไปจนถึงนโยบายสิ่งแวดล้อมนักวิเคราะห์หลายคนมองแบบนี้นะคะว่าสิ่งสำคัญคือการที่สหภาพยุโรปเนี่ยจะรวมยูเครนแล้วก็มอลโดวาเข้าไปได้เนี่ยมันต้องมีการยกเครื่องของกฎเกณฑ์ของสหภาพยุโรปให้ได้ก่อนแล้วมันถึงสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ค่ะฝั่งของทรัมป์เองนะคะก็มองแล้วค่ะว่าในอนาคตข้างหน้าอาจจะตัดความช่วยเหลือทางทหารกับยูเครนนะคะเพราะว่ามีรายงานมาค่ะว่าที่ปรึกษา2 คนได้นำเสนอแผนยุติสงครามยูเครนนะคะต่อโดนัลด์ทรัมป์ค่ะหากว่าเขาในชนะการเลือกตั้งและได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกรอบหนึ่งนะคะแผนดังกล่าวนี้กำหนดว่ายูเครนจะได้รับอาวุธเพิ่มจากสหรัฐก็ต่อเมื่อยอมเข้าสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียเท่านั้นค่ะพลโทคริส เคลล็อกซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษากฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ค่ะว่าสหรัฐจะเตือนรัสเซียด้วยเช่นกันว่าหากพวกเขาเนี่ยปฏิเสธการเจรจาสหรัฐก็พร้อมที่จะอัดอาวุธช่วยยูเครนมากขึ้นอีกค่ะแผนซึ่งมีการร่างโดย2 ท่านก็คือเคลล็อกและก็เฟสฟิสนะคะซึ่งต่างก็เคยเป็นประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารสภาความมั่นคงแห่งชาติสมัยที่รัฐบาลทรัมป์เมื่อช่วงปี 2017 ถึง 2021ยังได้กำหนดให้มีการหยุดยิงชั่วคราวโดยยึดตามเส้นแนวรบที่เป็นอยู่จริงในระหว่างการเจรจาสันติภาพดำเนินไปด้วยค่ะฟริสเองยืนยันค่ะว่าพวกเขามีการเสนอแผนยุทธศาสตร์ดังกล่าวให้กับทรัมป์เรียบร้อยแล้วนะคะและเขาก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้พูดนะว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับทุกถ้อยคำในนั้นแต่พวกเราพอใจกับฟีดแบ็กที่ได้รับด้านของสตีเวนเฉิงค่ะโฆษกของทรัมป์เองได้ออกมาชี้แจงนะคะว่ามีเพียงคำแถลงจากตัวทรัมป์เองหรือว่าทีมหาเสียงที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นจึงจะถือว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นทางการยุทธศาสตร์ทั้งเคลล็อกและก็ฟีสที่ได้พูดกับรอยเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นแผนที่ให้รายละเอียดมากที่สุดเท่าที่มีการเปิดเผยมาจากฝั่งทีมงานของทรัมป์แล้วนะคะหลังจากที่อดีตผู้นำสหรัฐรายนี้นะคะเคยพูดเสมอมาแหละว่าสงครามยูเครนจะจบลงอย่างรวดเร็วหากว่าเอาชนะโจไบเดนในศึกเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ได้แต่อย่างไรก็ตามหากว่าทำตามแผนนี้ที่ว่าจริงๆเท่ากับว่าสหรัฐกำลังจะพลิกจุดยืนในสงครามยูเครนและต้องเผชิญแรงต่อต้านไม่น้อยเลยกับบรรดาทั้งพันธมิตรยุโรปหรือแม้กระทั่งคนในพรรครีพับลิกันกันเองเนี่ยแหละค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ